สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เป็นต้นไกรเกาะหินที่โครงสร้างเก่าแก่มากนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมตัดแต่งได้รูปทรงประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะมาทำด้านล่างกันนะครับว่าทางด้านล่างก็จำเป็นต้องตัดแต่งอีกเช่นกันนะครับลากขดวนรอบกระถางไปแล้วส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับด้านล่างของต้นไกรเกาะหินต้นนี้นะครับจะเห็นว่ารากเขาวนนะอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไม้บอนไซแทบทุกชนิดนะครับที่เราปลูกไว้ในกระถางนานๆแล้วเราไม่ได้ตัดแต่งรากนะฮะรากเขาจะวนนะครับเราก็จำเป็นต้องทำการตัดแต่งรากเปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับตัดแต่งรากใหม่นะฮะรากที่ซ้อนกันอะไรพวกนี้แล้วยกฐานรากขึ้นนะครับไม้เกาะหินก็มีฐานรากเช่นกันนะครับอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ถ้าเราตัดแต่งรากพวกนี้ไปสันรากพวกนี้จะมองเห็นชัดขึ้นนะครับจะเห็นว่ารากวนรอบนี้เลยนะครับรอบกระถางเลยนะฮะผมก็จะเอาดินใต้กระถางออกก่อนรากชุดนี้นานแล้วนะครับรากวนขาวเลยนะฮะจะเห็นว่ารากฝอยเขาเยอะมากนะครับพวกโพไซไกหรือโมกหมากเล็กหมากน้อยเพมหน้าพวกนี้นะครับสามารถเอารากแบบนี้ออกได้เลยนะครับ 50% ออกได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะสามารถปาดตุ้มให้บางได้เลยนะครับเพราะว่ารากฝอยเขาเยอะมากครับในกรณีของตะโกมะสังมะขามหรือไม้ชนิดอื่นๆก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะครับว่ารากฝอยเยอะไหมนะครับแล้วก็จะเอาออกแล้วก็ทำแบบโพไซไกเนี่ยต้องค่อยๆทำนะครับเพราะระบบรากของเขาค่อนข้างอ่อนแอแต่ว่าพวกนี้ไม้แข็งแรงมากนะครับอันนี้รากเยอะมากนะฮะสามารถทำตุ้มให้บางได้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เอารากด้านบนออกได้อีกนะครับการเปลี่ยนดินนะครับแล้วก็เป็นการตัดรากต้นไม้เนี่ยคนทำต้นไม้เขาจะเรียกว่าเป็นการทำสาวนะครับanti aging เลยนะครับคือลดอายุของต้นไม้หมายความว่าระบบรากเขายาวเนี่ยนะครับต้นไม้เนี่ยจะหากินด้วยรากฝอยนะครับรากฝอยใบปลายนะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยเขามีหน้าที่ส่งน้ำนะครับบริเวณปลายเนี่ยเขาจะดูดน้ำไปครับเมื่อรากมันยาวเนี่ยเขาจะดูดยาวมากวนหลายรอบมากกว่าจะขึ้นไปที่ต้นนะฮะทำให้ต้นไม้เนี่ยใช้พลังงานเยอะนะครับแต่เมื่อเราทำนะครับตัดรากฝอยเขาสั้นลงดูดปุ๊บเขาก็ถึงต้นไม้เลยนะครับไม่ต้องวนยาวแบบนี้นะฮะก็จะทำให้ต้นไม้ไม่เปลืองพลังงานมากครับอันนี้เป็นสิ่งที่บางครั้งเราคาดไม่ถึงนะครับว่าต้องเก็บรากไว้เยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับเก็บเยอะฮะรากจำเป็นต้องเยอะเพราะว่าบอนไซใช้รากฝอยนะครับแต่ว่าตัวรากฝอยนี่เองถ้าเราตัดให้มันสั้นลงเขาก็จะแตกปลายรากมาใหม่นะครับแตกปลายรากมาแบบนี้เลยนี่คือปลายรากใหม่ถ้าเราไม่ตัดนะครับปลายรากเนี้ยเขาก็จะยาวไปอีกนะครับมันก็จะยิ่งวนยาวไปอีกนะครับปลายรากนี้เขาจะยาวไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ถือว่าระบบรากเขาแข็งแรงดีเพราะฉะนั้นทำได้นะครับและการเปลี่ยนดินนะฮะโดยทั่วไปเราก็จะเริ่มทำตอนฤดูร้อนนะครับเข้าฝนช่วงหน้าหนาวก็จะไม่ทำนะครับช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่อากาศเย็นต้นไม้พักตัวครับถ้าเราไปทำบางครั้งพอช่วงที่เราทำเนี่ยอากาศเย็นมาต้นไม้เขาจะชะงักนะครับก็อาจจะทำให้ต้นไม้ทิ้งกิ่งหรือตายได้นะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงที่อยู่ในหน้าฝนนะครับทำได้นะครับก็ต้องระวังความชื้นมากเกินไปนะฮะในหน้าฝนที่ตกมาก็อาจจะมีเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อราช่วยครับผสมน้ำยาเร่งรากผสม B1 ก็ได้นะครับช่วยในการลดเมื่อเราทำการเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นกรรไกรเขียวเหลืองอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความใหญ่แข็งแรงนะครับจะแข็งแรงกว่าตัวที่เราใช้ตัดกิ่งนะครับตัวนี้เหมาะที่จะใช้สำหรับการตัดรากนะฮะเพราะว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่เป็นสนิมราคาไม่
แพงราคาย่อมเยาด้วยนะครับเหมาะสำหรับใช้งานหนักนะอันนี้ผมก็จะใช้ตัดรากผมจะใช้ตัวนี้โดยเฉพาะไปเลยนะไม่นำมาใช้ตัดกิ่งอีกแล้วนะครับสนใจสินค้าติดต่อได้ตามด้านล่างนี้ครับหรือติดต่อมาที่เพจสวนบอนไซปองสาย 5ก็ได้ครับนั้นจะเห็นว่ารากเขายาวรอบเลยนะครับอันนี้ถ้ารากเส้นใหญ่ๆมากต้องใช้ครีมตัดรากหรือเลื่อยช่วยนะครับอันนี้ก็จะตัดได้รากเส้นประมาณพวกนี้นะครับการที่ใช้กรรไกรเกินกำลังนะครับจะทำให้กรรไกรเนี่ยหมุดพวกนี้หลวมนะครับแล้วก็บางครั้งไม่ใช่กรรไกรไม่คมนะครับพอหมุดหลวมมันก็จะทำให้ความคมเนี่ยมันหายไปเพราะว่าพอหมุดหลวมความฝืดหรือความแน่นเนี่ยมันจะคลายไปนะครับก็จะทำให้ตัดไม่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นการใช้กรรไกรก็ต้องให้ถูกวัตถุประสงค์ด้วยนะฮะนั้นจะเห็นรากเยอะเลยนะครับอันนี้การใช้กรรไกรตัดรากพวกนี้นะครับบางครั้งเราจะไปโดนหินบ้างทรายบ้างนะครับความคมเขาก็จะลดน้อยไปก็ต้องรับมันนะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้มาตัดแต่งต้นไม้นะครับความคมมันคนละอย่างกันนะครับวัตถุประสงค์คนละอย่างกันแล้วก็มันใหญ่เข้าไปที่มุมแคบๆเนี่ยลำบากนะครับแล้วก็ความคล่องมือนะครับไม่เหมือนกับกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับอันนี้เป็นข้อแตกต่างของกรรไกรนะฮะที่เขาถึงทำมาหลายชนิดหลายประเภทหลายอย่างนะครับมีรากเส้นนี้ไขว้ครับไขว้มาทางนี้เส้นนี้ผมจะไม่ใช้นะครับเพราะว่าไขว้ทางด้านหน้าไม้เลยนะฮะเอาออกไปเพราะว่ารากเส้นนี้เก็บไว้นานๆนะครับมันก็จะไขว้แล้วมันก็จะวนนะฮะไอ้นี่วนไปแล้วครับเดี๋ยวเราตัดออกเส้นที่วนตรงนี้ก็ตัดออกนะเขาจะไม่โตขึ้นนะครับถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยเขาจะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอรากมันโตขึ้นมันจะเต็มกระถางอัดแน่นเต็มกระถางนะครับก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็บางทีรากเยอะเกินไปนะครับรากที่ขดม้วนนะครับมันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นการเบรกรากด้วยแล้วก็จำกัดการเจริญเติบโตของรากเขาด้วยนะครับเลื่อนลงไปไม่ถึงเราก็จะใช้ประโยชน์ของสิวได้อีกนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับสิวต้องตัวใหญ่ไว้นิดหน่อยนะฮะนี่ความพร้อมถ่ายอีกที่หนึ่งนะครับไม่ได้เตรียมสิวมานะแต่ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับครับก็จะได้รากเขาก็จะหลุดมาแล้วนะฮะนี้รากที่หลุดนะครับลองเอามือจับดูปรากฏว่าเขามีรากเส้นล่างอีกนะครับหลุดก็จริงนะครับแต่ว่าเส้นล่างเขายังอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังดึงไม่ขึ้นนะครับก็ต้องเอารากเส้นล่างเขาออกด้วยเหมือนเดิมครับรากเลื่อยเข้าไม่ถึงนะครับเขาจะวนยาวรอบไปเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆไล่เก็บไปครับสางรากที่อยู่ยาวรอบนี้ออกด้วยนะครับก็ค่อยๆสางรากเอานะครับถ้าสางรากมาแบบนี้เราจะรู้ว่าอันไหนวนหรือไม่วนนะครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆทั้งต้นนะครับรอบต้นเลยไกลอยู่ได้นะครับโดยที่มีรากฝอยจำนวน 30% 40% นี้สบายนะครับรากที่แตกใหม่ไม่ต้องการแล้วนะครับเราเก็บทิ้งให้หมดเลยนะฮะใช้รากเก่านะครับเพราะความเก่าแก่ของเขามีนะฮะชุดพวกนี้
รากเส้นนี้เป็นรากค่อมขึ้นมานะผมว่าจะเอาออกนะครับ จะดูถ้าเราเอาออกเราจะเห็นสันรากที่โค้งชัดเจนขึ้นนะครับก็ค่อยๆไล่เก็บไปนะครับก็จะเห็นสันรากบริเวณนี้ชัดเจนขึ้นนะครับจากเดิมนะครับเขาจะอยู่แบบนี้นะฮะพอเราออกเราจะเห็นบริเวณนี้ชัดเจนขึ้นเลยนะครับดูมีช่วงนี้มีความลึกมากขึ้นนะฮะผมก็จะไล่เก็บรากแบบนี้ไปทั้งต้นครับหลังจากตัดแต่งรากเสร็จหมดแล้วนะฮะก็จะได้ตุ้มตามสภาพนี้นะครับรากเก่าออกไปเยอะมากนะครับอันนี้เป็นชุดรากเก่าที่ตัดออกไปนะฮะรากก็ออกไปสักประมาณ 50% นะครับก็ยังมีตุ้มอยู่ครับหลังจากนั้นก็แต่งตุ้มนะครับก็โดยใช้กรรไกรเนี่ยฮะตัดปลายรากฝอยให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลูกลงในกระถางที่เตรียมไว้แล้วนะครับโดยใช้วัสดุปลูกเนี่ยนะครับเตรียมไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวก็ยกใส่ได้เลยแล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไปนะครับจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มนะครับพวกโพไซไกเนี่ยพอปลูกเสร็จแล้วนะครับก็สามารถนำออกแดดได้เลยนะครับไม่ต้องไว้ในพื้นที่ลำไรก็ได้นะครับเพราะเป็นไม้ที่ทนมากนะครับแล้วก็ง่ายต่อการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับนี่ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับนี่เป็นตุ้มเดิมนะครับตุ้มเดิมครับบางท่านก็อาจจะล้างรากก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ล้างรากนะฮะแล้วเวลาลงปลูกผมจะลงหน้าประมาณนี้นะครับเปลี่ยนหน้าจากหน้าเดิมนะครับกระถางที่ใช้ผมใช้ใบเดิมนะครับเปลี่ยนเอาดินเก่าออกหมดแล้วนะฮะแล้วก็เติมวัสดุปลูกชุดใหม่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็นำต้นนี้ลงกระถางครับผมก็จะเปลี่ยนหน้าเล่นนะครับพลิกหน้านิดหน่อยครับก็จะใช้หน้านี้นะครับใช้หน้านี้ลงกระถางนะฮะผมจะยกทางด้านนี้นิดนึงนะครับให้เอียงหน่อยหนึ่งนะฮะหลังจากตัดแต่งรากเรียบร้อยนะครับเติมดินปลูกเรียบร้อยแล้วผมก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะครับถ้ามียาเร่งรากหรือ B1 เราก็ใช้ช่วยได้นะครับหลังจากนั้นก็นำออกแดดได้เลยนะฮะแล้วก็รอจุดที่เขาแตกแล้วเรามาคัดกิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนี้นะครับอีกสักประมาณ 2-3 เดือนนะครับเมื่อเขาแตกกิ่งมาเยอะๆแล้วผมจะมาคัดกิ่งอีกทีหนึ่งณตอนนั้นนะครับต้นไม้ที่เริ่มแตกใบอ่อนมาไม่เยอะนะครับหมายถึงว่าเราปลูกใหม่เนี่ยยังแตกใบอ่อนมาไม่เยอะอย่าเพิ่งไปเลือกกิ่งตอนนั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม้กำลังเจริญเติบโตนะครับถ้าเราไปเลือกกิ่งหรือตัดใบออกไปเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ชะงักนะครับทางที่ดีควรปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ย2 เดือนหรือ3 เดือนนะฮะโดยปกติแล้วผมจะใช้เวลาประมาณ3 เดือนนะฮะให้กิ่งออกมายาวๆให้แตกมาเต็มต้นก่อนนะครับแล้วค่อยมาคัดนะครับอีก3 เดือนมาพบกันครับว่าต้นนี้จะทำอย่างไรต่อไปครับจากท้ายคลิปที่แล้วนะครับทำในสิ่งที่เชื่อในสิ่งที่ทำเชื่อว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องด้วยนะครับสิ่งที่ถูกต้องจะนำมาซึ่งความถูกต้องการกระทำใดนะครับผลย่อมตกมากับเราผลลัพธ์ของการกระทำวันนี้นะครับจะส่งผลถึงวันหน้าเราทำดีผลออกมาดีเราทำไม่ดีผลออกมาไม่ดีผลของการกระทำต้นนี้เช่นกันครับผลลัพธ์มาจากการกระทำของวันนี้และถ้าเราทำดีเชื่อว่าได้ดีแน่นอนครับ
สวัสดีครับ